ครอบครัวตัวซวยทำซอมบี้ระบาดทั่วโลกขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสปอยกันวันนี้เราจะมาสรุปหนังภาคต่อของ 28 Days Later เรื่อง 28 Weeks Later มหันตภัยเชื้อนรกถล่มเมืองหนังออกฉายปี 2007 ก่อนรับชมผมขอรบกวนเพื่อนๆช่วยกด Subscribe กดไลค์แชร์คอมเมนต์และอย่าลืมไปกดติดตาม TikTok สปอยกันของเราด้วยนะครับและตอนนี้เพื่อนๆสามารถสนับสนุนเราอีกช่องทางง่ายๆด้วยการกดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปกันได้ครับและถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับที่บ้านชานเมืองแห่งหนึ่งสองสามีภรรยาชื่อดอนกับอลิสกำลังซ่อนตัวอยู่ในบ้านหลังนี้กับผู้รอดชีวิตคนอื่นๆเนื่องจากเหตุซอมบี้ระบาดบนเกาะอังกฤษทั้งคู่ดูรักกันมากแต่ถึงแม้พวกเขาจะรอดมาได้จนถึงตอนนี้แต่ทั้งคู่ก็เป็นห่วงลูกๆของพวกเขาเพราะว่าพวกเด็กๆออกไปทัศนศึกษากับทางโรงเรียนที่ต่างประเทศและไม่รู้ว่าตอนนี้พวกเด็กๆยังปลอดภัยดีหรือเปล่าพวกผู้รอดชีวิตมานั่งกินอาหารด้วยกันนอกจากดอนและอลิสและยังมีคนรอดชีวิตคนอื่นๆอีกด้วยได้แก่ป้าแซลลี่กับลุงเจฟสองผัวเมียเจ้าของบ้านเจคอบหนุ่มที่ไม่สนใจคนอื่นขอแค่ให้ตัวเองรอดไว้ก่อนกับแคเรนหญิงสาวที่ทำหน้าซึมตลอดเวลาระหว่างที่คนอื่นๆกินข้าวกันแคเรนก็ไม่ยอมกินแล้วก็บอกว่าเธอจะเก็บมันเอาไว้ให้แฟนของเธอที่เขาหนีออกไปจากที่นี่ไปเมื่อ5 วันก่อนและยังไม่รู้ชะตากรรมเจคอบรำคาญแคเรนมากเขาก็เลยบอกเธอไปว่าป่านนี้แล้วแฟนของเธอคงจะอยากกินเนื้อสดๆของเธอมากกว่าข้าวระหว่างที่กำลังคุยกันก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นทำให้ทุกคนในบ้านตกใจพวกเขาได้ยินเสียงเด็กผู้ชายร้องขอความช่วยเหลือที่หน้าบ้านอลิสยืนยันเสียงแข็งที่จะช่วยเด็กเข้ามาในบ้านแม้ว่าทุกคนจะกังวลแต่เพราะว่าเป็นเด็กพวกเขาก็เลยช่วยเข้ามาและเด็กน้อยก็โผล่เข้ากอดอลิสด้วยความกลัวระหว่างที่ทุกคนกำลังคุยเรื่องที่เด็กหนีตายมายังไงแคเรนเองก็เห็นว่าเด็กยังรอดมาได้เธอก็เลยคิดถึงแฟนของตัวเองแล้วก็คิดว่าเขาอาจจะรอดได้เหมือนกันและเธอก็ไปแอบส่องดูรูที่ข้างกำแพงเผื่อว่าจะเจอแฟนของตัวเองทั้งที่คนอื่นได้ปิดรูเอาไว้และก็สั่งห้ามให้ทุกคนไปส่องเพราะกลัวว่าซอมบี้จะมาเห็นไม่ทันขาดคำซอมบี้ก็โผล่ตาสีแดงมาขึ้นมาส่องแต่ก็กระชากเอาแขนของแคเรนออกไปแล้วก็กัดเธอจนร้องกรี๊ดออกมาเพราะความเจ็บปวดเจคอบรีบดึงแคเรนออกมาและแคเรนก็อ้วกออกมาเป็นเลือดแล้วก็เปลี่ยนเป็นซอมบี้ทันทีและเธอก็เข้าโจมตีเจคอบแต่โชคดีที่ดอนมาช่วยเอาไว้ได้ทันพอหน้าต่างพังซอมบี้ตัวอื่นๆก็วิ่งกรูเข้ามาทุกคนตกใจรีบวิ่งหาทางหนีระหว่างที่ดอนกำลังต่อสู้กับซอมบี้เพื่อถ่วงเวลาอลิสกับเด็กก็รีบวิ่งหนีขึ้นไปด้านบนส่วนเจคอบลุงเจฟกับป้าแซลลี่ก็หนีไปที่ยุ้งฉางหลังบ้านดอนสู้กับซอมบี้จนอาวุธหลุดมือเขาก็เลยรีบวิ่งตามเมียขึ้นไปที่ด้านบนของบ้านด้านของผู้ที่ยุ้งฉางซอมบี้พังประตูสำเร็จแล้วก็เข้ามาโจมตีเจฟจนตายทำให้แซลลี่ตกใจที่เห็นสามีถูกฆ่าเจคอบพยายามดึงแซลลี่ให้หนีขึ้นไปด้านบนกับเขาแต่พอแซลลี่นั้นแก่มากเธอก็เลยหนีไม่ทันแต่ก็ถูกพวกซอมบี้รุมกัดจนตายไปอีกศพเจคอบจึงรีบปิดประตูกั้นบันไดไว้เพื่อเอาตัวรอดด้านของดอนและอลิสพวกเขาจะไปต้องหนีไปจากบ้านหลังนี้เพราะตอนนี้ซอมบี้ล้อมไว้หมดแล้วแต่เพราะว่าเด็กน้อยกลัวซอมบี้มากจึงวิ่งหนีไปหลบในตู้อลิสไม่ยอมหนีจนกว่าจะช่วยเด็กได้อลิสที่เป็นห่วงเด็กและพยายามจะไปพาเขาออกมาจากตู้แต่ในที่สุดซอมบี้ก็พังประตูเข้ามายืนขวางทางระหว่างอลิสกับดอนอลิสตะโกนขอร้องให้ดอนช่วยพวกเธอดอนจ้องไปที่ตาของอลิสมองไปที่ซอมบี้ที่กำลังกรูกันเข้ามาดอนตัดสินใจปิดประตูห้องน้ำเพื่อจะหนีจากซอมบี้ปล่อยให้เมียที่กำลังถูกซอมบี้ล้อมหาทางรอดเราเองดอนปีนหน้าต่างหนีออกมาที่ด้านนอกได้โดยมีอลิสยืนมองจากหน้าต่างด้วยความกลัวและก็เสียใจที่ถูกสามีของตัวเองทิ้งเอาไว้ให้ตายดอนรีบวิ่งหนีตายสุดชีวิตไปที่แม่น้ำโดยมีซอมบี้ไล่ตามมาเป็นฝูงพอไปถึงก็เห็นว่าเจคอบกำลังเตรียมเอาเรือออกดอนจึงรีบกระโดดขึ้นเรือแล้วก็สตาร์ทเครื่องแต่เจคอบกระโดดตามมาไม่ทันเขาจึงตกลงไปในน้ำดอนจึงพยายามจะดึงเจคอบขึ้นมาแต่ก็ไม่ทันการเพราะว่าเจคอบได้ถูกฝูงซอมบี้ไล่ตามมากัดแล้วก็ลากเขาลงน้ำและเขาก็ติดเชื้อกลายเป็นซอมบี้ไปอีกตัวทำให้ดอนจำเป็นต้องเร่งเรือขับหนีตายและเขาก็ได้แต่รู้สึกผิดและก็มองกลับไปที่หน้าต่างที่อลิสยืนอยู่และเหลือเพียงเขาคนเดียวที่รอดชีวิต28 สัปดาห์ต่อมาหลังเชื้อซอมบี้ระบาดถล่มเกาะอังกฤษรัฐบาลอเมริกาได้ให้นาโต้เข้ามาควบคุมการฟื้นฟูเพื่อให้ประชาชนสามารถกลับเข้ามาอยู่ได้เพราะตอนนี้พวกมันได้ทยอยอดตายไปจากการขาดสารอาหารกันจนเกือบหมดแล้วจ่าดอยสไนเปอร์มือดีหนึ่งในทหารของนาโต้กำลังยืนคุมสถานการณ์จากที่สูงและกำลังคุยอยู่กับเพื่อนสนิทของเขาคือพลขับเฮลิคอปเตอร์ชื่อฟลินต์วันนี้เป็นวันแรกที่มีการลงจอดของเครื่องบินที่จะนำชาวอังกฤษผู้รอดชีวิตจากการระบาดซอมบี้ให้กลับมายังบ้านเกิดของพวกเขาโดยมีผู้พันสกาเลตนายทหารฝ่ายการแพทย์เป็นคนคอยดูแลเรื่องสุขภาพและการติดเชื้อของผู้โดยสารที่กำลังจะกลับบ้านแต่เธอก็รู้สึกไม่สบายใจทันทีที่รู้ว่าเที่ยวบินแรกที่จะมาถึงนั้นมีเด็กๆอยู่ในกลุ่มตั้งแต่วันแรกเพราะการดูแลเด็กๆในสถานการณ์แบบนี้เป็นเรื่องที่ยากจะรับมือมากๆเด็กๆที่มากับเครื่องมีกัน2 คนคือพี่สาวชื่อแทมมี่และน้องชายชื่อแอนดี้สกาเลตทำการตรวจสอบสุขภาพและภาวะติดเชื้อของเด็กๆและพบว่าแอนดี้นั้นมีตา2 สีที่ดูเหมือนว่าจะเป็นยีนกลายพันธุ์ที่เขาได้รับมาจากแม่เด็กทั้ง2 คนขึ้นรถไปที่หน่วยกักกันในเขตที่1ซึ่งเป็นเขตพื้นที่ปลอดภัยจากซอมบี้เขตแรกของเมืองพ
พอไปถึงที่นั่นแอนดี้และแทมมี่ก็ดีใจมากแล้วก็วิ่งโผล่เข้าไปกอดพ่อของพวกเขาซึ่งคนคนนั้นก็คือดอนนั่นเองระหว่างนั้นสกาเลตก็คุยกับหัวหน้าของเธอถึงแผนการจัดการเมืองที่ไม่ได้รวมการจัดการเด็กเอาไว้ด้วยและเธอก็กลัวว่านี่อาจจะนำปัญหามาให้พวกเขาได้แต่นายพลสโตนกลับบอกว่าไม่ต้องกังวลไปยังไงไวรัสก็กลับมาระบาดอีกไม่ได้แล้วและต่อให้มันกลับมาระบาดอีกครั้งเขาก็มีวิธีการรับมือเอาไว้แล้วกลับไปที่เขตหนึ่งดอนพาลูกๆไปดูเมืองและก็ที่พักของพวกเขาดอนในตอนนี้เป็นคนดูแลเรื่องสาธารณูปโภคทั้งน้ำและไฟฟ้าภายในเมืองทำให้ดอนได้ห้องพักที่เป็นห้องเพนท์เฮาส์สุดหรูหราและเขาก็พาเด็กๆขึ้นไปพักและก็บอกกับลูกๆว่านี่จะเป็นแค่ที่พักชั่วคราวเท่านั้นพอเรื่องราวสงบลงแบบถาวรพวกเขาจะได้ไปอยู่บ้านจริงๆข้างนอกแทนดอนบอกลูกๆว่าพวกเขาจะไม่สามารถกลับไปอยู่ที่บ้านหลังเดิมของพวกเขาได้เพราะว่าตรงนั้นยังถือเป็นเขตที่มีเชื้ออยู่นั่นทำให้เด็กๆคิดถึงแม่และก็ถามถึงแม่ขึ้นมาดอนจึงตอบกับเด็กๆไปว่าเขาช่วยแม่เอาไว้ไม่ได้เพราะถูกซอมบี้ล้อมเอาไว้แต่แทมมี่ก็ให้กำลังใจพ่อและบอกว่าเธอดีใจที่อย่างน้อยพ่อก็รอดมาเจอพวกเธอได้คืนนั้นจ่าดอยได้ลาดตระเวนบนหลังคาตึกตามปกติแล้วก็ส่องดูความเรียบร้อยตามห้องต่างๆและก็ได้เห็นว่าพวกเด็กๆและคนที่กลับมาเจอครอบครัวมีความสุขกันมากแค่ไหนคืนนั้นแอนดี้ฝันร้ายเห็นแม่ของพวกเขาแอนดี้กลัวและขอเข้าไปนอนในห้องกับพี่สาวแล้วก็บอกพี่ไปว่าเขากลัวที่จะจำหน้าแม่ไม่ได้อีกแถมมี่จึงปลอบใจน้องแล้วก็บอกไปว่าเธอจะพาน้องแอบกลับไปที่บ้านเพื่อจะไปเอารูปของแม่มาเก็บไว้น้องจะได้ไม่ลืมหน้าแม่เช้าวันนั้นแอนดี้กับแทมมี่แอบออกไปที่นอกเขตหนึ่งไปยังโซนที่พวกทหารยังไม่ได้เคลียร์พื้นที่แต่ดอยก็ได้ส่องกล้องลงมาเห็นพอดีและก็แจ้งเรื่องไปเพื่อให้เจ้าหน้าที่ดูแลจัดการต่อแอนดี้กับแทมมี่ไปถึงร้านอาหารร้างแห่งหนึ่งและก็ได้เห็นมอเตอร์ไซค์จอดอยู่พวกเขาจะเข้าไปเอากุญแจที่ศพของพนักงานในร้านแล้วก็ขับตรงกลับบ้านไปที่บ้านเก่าของพวกเขาพอไปถึงบ้านเธอก็เข้าไปหยิบเอารูปของแม่มาให้น้องเพื่อจะได้ดูต่างหน้าและพวกเขาก็เข้าไปขนของใช้ส่วนตัวของตัวเองใส่กระเป๋าเพื่อจะเอากลับไปด้วยระหว่างที่แทมมี่กำลังเก็บของแอนดี้ก็มาเล่นที่ด้านนอกแอนดี้เรียกหาพี่สาวแต่แทมมี่ก็ไม่ตอบแอนดี้ได้ยินเสียงแปลกๆมาจากห้องใต้หลังคาเขาคิดว่าพี่สาวอยู่บนนั้นแอนดี้ก็เลยเดินขึ้นไปดูสภาพในนั้นมืดและสกปรกเพราะมีอาหารกระป๋องบูดๆเต็มไปหมดแอนดี้มองไปที่มุมมืดๆของห้องเขาเห็นเหมือนมีคนนั่งอยู่พอเดินเข้าไปใกล้ๆภาพที่แอนดี้เห็นก็คือแม่ของเขาอลิซที่เราคิดว่าตายไปตั้งแต่ตอนซอมบี้บุกบ้านไร่แต่เธอนั้นรอดมาได้และก็มาแอบอยู่ในบ้านของตัวเองตั้งแต่ตอนนั้นแอนดี้โผล่เข้าไปกอดแม่ส่วนตัวอลิซเองก็อยู่ในสภาพเหมือนคนที่ยังช็อกอยู่แล้วเธอก็กอดลูกแน่นจนแอนดี้เจ็บแล้วก็รีบผลักแม่ออกไปก่อนจะรีบวิ่งหนีออกไปนอกห้องพร้อมกับพี่สาวที่ได้ยินเสียงร้องของน้องจังหวะนั้นทหารก็มาถึงพอดีแล้วก็เข้ามาช่วยเด็กๆเอาไว้ก่อนจะเข้าไปสำรวจในบ้านแล้วก็ได้พาตัวอลิซกลับไปที่ฐานประชาการทันทีพอมาถึงพวกเขาก็จับอลิซล้างตัวเพื่อทำความสะอาดเชื้อแล้วก็จับเธอมัดไว้กับเตียงสกาเลตพยายามถามว่าอลิซทำไมถึงรอดมาได้นานตั้งหลายเดือนแต่อลิซกลับไม่ตอบสนองอะไรเลยสกาเลตจึงตรวจร่างกายของเธอก่อนจะพบว่าที่แขนของอลิซนั้นมีรอยกัดอยู่อลิซพูดออกมาเป็นครั้งแรกว่าเธออยากเจอลูกๆดอนเองก็ได้ยินข่าวเรื่องเมียกับลูกจึงรีบตามมาดูและก็ถามเด็กๆว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เด็กก็โกรธที่ดอนโกหกว่าแม่ตายไปแล้วดอนพูดไม่ออกแต่ก็พยายามเปลี่ยนเรื่องเขาบอกว่ายังไงพวกเขาก็รอดมาเจอกันได้ทุกคนควรจะดีใจมากกว่าจะมาจับผิดกันสกาเลตทำการตรวจสอบเลือดของอลิซและผลก็ออกมาคอนเฟิร์มแล้วว่าเธอติดเชื้อซอมบี้แต่เธอกลับไม่มีอาการคลุ้มคลั่งแบบพวกมันสกาเลตก็เลยแจ้งไปที่นายพลสโตนว่าดูเหมือนอลิซจะมีภูมิคุ้มกันโดยธรรมชาติซึ่งเป็นหนึ่งในล้านเท่านั้นแต่ยังไงซะเธอก็ยังเป็นพาหะนำเชื้อที่สามารถนำเชื้อไปติดคนอื่นๆได้นายพลสโตนตัดสินใจว่ายังไงก็ต้องกำจัดอลิซทิ้งเพื่อจะตัดไฟตั้งแต่ต้นลมแม้สกาเลตจะขอร้องเอาไว้เพราะภูมิคุ้มกันของอลิซนั้นอาจจะนำมาสู่การวิจัยหาวิธีรักษาอาการซอมบี้ได้แต่สโตนก็ไม่ฟังระหว่างนั้นดอนเองก็แอบเข้าไปหาอลิซโดยใช้คีย์การ์ดของตัวเองสแกนเข้าไปดอนขอโทษเมียที่ตอนนั้นเขาทิ้งเธอไว้ให้ตายส่วนอลิซเองก็บอกว่าเธอก็ยังรักเขาอยู่ดอนมีความสุขมากที่ได้ยินว่าอลิซยกโทษให้ตัวเองด้วยความคิดถึงดอนจึงก้มลงไปจูบอลิซจูบเล็กๆเพียงจูบเดียวทำให้ดอนติดเชื้อทันทีมันใช้เวลาไม่นานจากดอนสุดที่รักก็กลายเป็นซอมบี้กระหายเลือดภายในเวลาไม่กี่วินาทีอลิซที่เห็นแบบนั้นเธอก็เริ่มกลัวจนตัวสั่นแต่เพราะตัวเองถูกมัดเอาไว้กับเตียงทำอะไรไม่ได้ซอมบี้ดอนก็เลยเดินเข้ามาทำร้ายเธออย่างทารุณจนตายคาเตียงหลังจากนั้นดอนก็ออกไล่กัดทหารไปทั่วและทหารพวกนั้นก็ค่อยๆไล่กัดคนอื่นๆแพร่เชื้อไปตามๆกันนายพลสโตนได้รับรายงานและก็เห็นเรื่องทั้งหมดและเขาก็จัดการเปิดรหัสโค้ดเรดขึ้นมาทันทีเพื่อปิดเขตกักกันที่1ไม่ให้คนออกไปไหนและอนุญาตให้ฆ่าทุกคนที่เห็นว่าติดเชื้อและเป็นภัยได้ด้านของแทมมี่กับแอนดี้ที่ยังถูกกักตัวอยู่อีกห้องทหารที่ดูแลพวกเขาได้ยินเสียงโกลาหลจากด้านนอกก็เลยบอกให้พวกเด็กๆรอในนี้และเขาก็ออกไปดูเพียงไม่นานเขาก็กลับมาในสภาพติดเชื้อและกำลังจะเข้ามาทำร้ายพวกเด็กๆแต่ก็ได้สกาเลตที่โผล่เข้ามายิงซอมบี้ทิ้งและช่วยพวกเขาเอาไว้ได้ทันผู้คนในเขตที่1ถูกสั่งให้อพยพไปรวมกันที่หลบภัยเดียวกันพวกของสกาเลตก็หนีไปในนั้นด้วยสกาเลตพยายามจะพาเด็กๆหนีออกไปจากกลุ่มของประชาชนเขต1เพื่อความปลอดภัยพิเศษสำหรับเด็กๆพวกนี้เพราะเขาเป็นลูกของอลิซแปลว่าเด็กๆพวกนี้จะต้องมีภูมิคุ้มกันและมีความสำคัญต่อการหาทางรักษา
แต่พวกทหารก็ไม่ยอมทำตามเพราะนี่เป็นคำสั่งของนายพลสโตนที่มียศใหญ่กว่าสกาเลตระหว่างที่กำลังโกลาหลหนีตายกันแอนดี้ก็ถูกฝูงชนพาออกจากกลุ่มของตัวเองแล้วก็แยกออกจากแทมมี่และสกาเลตพวกประชาชนต่างเริ่มกลัวและสติแตกกันเพราะทหารเริ่มปิดล็อกพวกเขาเอาไว้ก่อนที่ไฟในนั้นจะดับลงแอนดี้ที่กลัวเหมือนกันก็เลยวิ่งไปหลบที่ท้ายห้องแต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงประตูหนีไฟที่ด้านหลังถูกเขย่าเสียงดังชายคนหนึ่งที่ยืนข้างๆแอนดี้จึงส่องไฟเข้าไปดูและก็พบว่าคนที่พังประตูเข้ามานั้นก็คือซอมบี้ดอนแอนดี้ตกใจที่เห็นพ่อของตัวเองติดเชื้อดอนกระโดดเข้าโจมตีชายที่ถือไฟฉายอ้วกออกมาเป็นเลือดรดหน้าเขาก่อนจะวิ่งหนีไปไล่กัดคนอื่นๆต่อชายคนนั้นติดเชื้อในทันทีและลุกขึ้นไปกัดคนอื่นด้วยเหมือนกันทุกคนวิ่งหนีตายกันโกลาหลและทยอยติดเชื้อไปตามๆกันแอนดี้กลัวมากเขาปีนเหยียบผู้คนในนั้นแล้วก็ปีนหนีขึ้นไปที่ช่องแอร์เพื่อจะหลบอยู่ในนั้นมือก็ปิดหัวเอาไว้จากเสียงกรีดร้องของผู้คนที่อยู่ด้านล่างคนมากมายที่กำลังกลัวตายพวกเขาก็เลยพยายามผลักประตูจนพังออกมาได้พวกเขาพยายามวิ่งหนีปะปนกันไปทั้งซอมบี้และคนไม่ติดเชื้อแต่ก็ถูกทหารยิงเข้าใส่เพราะสถานการณ์นั้นชวนสับสนแยกได้ยากว่าใครติดเชื้อหรือไม่ติดสกาเลตและแทมมี่เองก็หนีออกมาได้แต่ก็เกือบโดนยิงไปหลายครั้งหลังเห็นสถานการณ์เลวร้ายลงสุดท้ายในพลสโตนจึงตัดสินใจสั่งยิงทุกคนทิ้งไม่ว่าจะติดเชื้อหรือไม่ด้านของสกาเลตเองเธอก็พยายามวิทยุหาทหารทุกคนที่ได้ยินเสียงนี้ให้พยายามตามหาและช่วยรักษาชีวิตของแอนดี้เอาไว้ให้ได้เพราะว่าเขาได้มีความสำคัญต่ออนาคตของโลกด้านของแอนดี้เองเขาก็หนีออกมาที่ด้านนอกได้แล้วก็เห็นว่าคนถูกยิงมากมายเขากำลังจะถูกซอมบี้ทำร้ายแต่ก็ได้จ่าดอยยิงสไนเปอร์เข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทันแอนดี้ไม่รู้ว่าจะหนีไปไหนต่อแต่เขาก็เห็นชายคนหนึ่งมายืนโบกมือเรียกให้แอนดี้เข้าไปหลบกับพวกเขาชายคนนี้มีชื่อว่าแซมและแอนดี้ก็รีบวิ่งไปหาเขาด้านของดอยเองเขาเห็นคนถูกยิงมากมายและเพื่อนทหารของเขาที่โดนกัดทำให้ดอยจำเป็นต้องฆ่าเพื่อนของตัวเองดอยทนกันที่ต้องยิงคนบริสุทธิ์ไม่ไหวเขาจึงตัดสินใจหยุดทำภารกิจของตัวเองเพื่อจะออกไปตามหาแอนดี้เพื่อปกป้องเด็กเอาไว้ด้านของแอนดี้เองพอเข้าไปหลบในโกดังได้สำเร็จเขาก็ได้เจอกับแทมมี่และสกาเลตที่เข้าไปหลบในนี้ด้วยเหมือนกันแทมมี่วิ่งโผล่เข้าไปกอดน้องที่เขายังปลอดภัยอยู่และแอนดี้ก็บอกกับพี่สาวไปว่าพ่อของพวกเขาได้ติดเชื้อไปแล้วทำให้แทมมี่เสียใจแซมผู้รอดชีวิตอีกคนก็สงสัยว่าทำไมทหารถึงต้องยิงพวกเขาด้วยสกาเลตก็เลยมาอธิบายให้ทุกคนฟังว่านี่เป็นมาตรการของทหารที่ตั้งเอาไว้แล้วว่าทหารเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นจนควบคุมไม่อยู่กองทัพมีสิทธิ์จะยิงทุกคนทิ้งได้หมดเพื่อจำกัดวงความเสียหายจ่าดอยก็ตามเข้ามาพอดีและก็ยืนยันเรื่องนี้อีกคนนึงสกาเลตถามดอยว่าทำไมเขาถึงทิ้งหน้าที่แล้วมาอยู่ที่นี่ดอยเลยบอกว่าเขาเองก็อยากหนีไปจากที่นี่เหมือนกันและก็ไม่อยากฆ่าคนบริสุทธิ์อีกพวกเขาวางแผนกันว่าจะพาผู้รอดชีวิตหนีไปยังไงดีดอยนำทางคนอื่นๆไปจากตึกก่อนจะได้ยินเสียงวิทยุจากเพื่อนสนิทของเขาคือฟลินท์พลขับเฮลิคอปเตอร์ที่วิทยุมาบอกเขาว่าเขาได้รับคำสั่งมาว่าให้ระเบิดเขตหนึ่งทิ้งทั้งหมดเพื่อฆ่าทุกอย่างให้ตายและก่อนที่ระเบิดจะลงเขาให้ดอยไปเจอเขาที่สวนสนุกของเมืองเพื่อที่ฟลินท์จะได้พาดอยหนีออกจากเมืองไปด้วยดอยรีบพาทุกคนวิ่งหนีไปที่ตรอกและก็ได้มีสไนเปอร์ยิงเข้าใส่พวกเขาไปหลายคนจนทำให้สกาเลตบาดเจ็บไปที่ขาด้วยทำให้พวกเขาจะเป็นต้องเข้าไปหลบในซอยเล็กๆก่อนดอยสังเกตเห็นว่าสไนเปอร์คนนี้ยิงคนไปทั่วด้วยอาการสับสนและตกใจทำให้เขามีโอกาสจะยิงสวนไปได้ถ้ามีอะไรมาเบนความสนใจเอาไว้ให้ดอยเลยบอกให้แซมออกไปวิ่งล่อให้เขาแต่แซมนั้นกลัวเกินไปและก็ไม่ยอมออกไปจังหวะนั้นเองแอนดี้ก็รีบวิ่งไปล่อกระสุนแทนให้และดอยก็จัดการยิงสไนเปอร์คนนั้นได้สำเร็จพวกเขาได้วิ่งไปดูแอนดี้และก็ได้เห็นว่าเขายังปลอดภัยดีและทุกคนก็รีบปีนรั้วหนีออกไปจากเขตหนึ่งและวิ่งเข้าไปในอุโมงค์ใต้ดินเพื่อความปลอดภัยด้านของฟลินต์ตอนนี้เขาได้เห็นระเบิดที่ถูกจุดค่อยๆเผาทำลายเมืองเขตหนึ่งไปทีละส่วนฆ่าทุกชีวิตทั้งพวกติดเชื้อและคนที่ไม่ติดเป็นภาพที่แม้แต่ทหารในห้องควบคุมเองก็ทำใจรับไม่ได้แต่ซอมบี้ดอนเองก็ยืนแอบอยู่ในซอกอาคารและมันก็ไม่โดนแรงระเบิดไปด้วยด้านของกลุ่มผู้รอดชีวิตดอยเห็นว่าแรงระเบิดกำลังไล่ตามพวกเขาเข้ามาถึงอุโมงค์พวกเขาจึงพยายามวิ่งหนีตายเพื่อจะออกไปจากปากทางอีกฝั่งหนึ่งก่อนที่ไฟจะลามมาถึงนายพลสโตนหลังได้รับรายงานก็พบว่าในกล้องวงจรปิดจับภาพผู้ติดเชื้อและผู้รอดชีวิตบางส่วนที่หนีไปจากเขตหนึ่งได้เขาจึงสั่งให้ทีมย่อยไปตามไล่เก็บกวาดผู้ที่เหลือเวลาเรื่องมันจะถึงตอนเช้าพวกของดอยหนีไปจนถึงสวนสนุกของเมืองได้สำเร็จแล้วก็รอให้เพื่อนมารับพวกเขาแอนดี้คุยกับพี่สาวว่าเขาเป็นห่วงแม่ว่าจะปลอดภัยไหมแต่แทมมี่ก็บอกกับน้องไปตรงๆว่าแม่ของพวกเขาคงจะไม่รอดแล้วส่วนดอยกับสกาเลตก็มานั่งคุยกันว่าที่จริงแล้วดอยจะต้องยิงแอนดี้ทิ้งตามหน้าที่แต่เขานั้นทำไม่ลงสกาเลตเองก็บอกไปว่าดอยทำถูกแล้วเพราะว่าเด็กพวกนี้อาจจะมีภูมิคุ้มกันซอมบี้ที่รับมาจากแม่และพวกเขาอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่ใช้ในการรักษาไวรัสนี้ได้ชีวิตของเด็กพวกนี้จึงสำคัญมากกว่าชีวิตของพวกเขาเองซะอีกในที่สุดฟลินต์ก็ขับฮอมาถึงแต่ก็พาข่าวร้ายมาด้วยพวกซอมบี้กำลังวิ่งตามมาทางนี้เป็นพรวนดอยจึงต้องเร่งพาคนอื่นๆวิ่งหนีแต่ก็ช้าเกินไปพวกซอมบี้มาก็จะเต็มไปหมดแล้วดอยจึงให้ทุกคนก้มหลบที่พื้นหญ้าเพื่อไม่ให้ซอมบี้เห็นฟลินต์ก็มาถึงพอดีแล้วก็ลงมารับดอยแต่เขาไม่ได้ตกลงกับดอยเอาไว้ว่าจะพาคนอื่นหนีไปด้วยแต่ดอยก็ยืนยันว่าให้พาพวกเด็กๆหนีไปถ้าที่นั่งไม่พอแต่ฟลินต์กลับปฏิเสธเพราะเขาตั้งใจจะมาช่วยเพื่อนเท่านั้น
ระหว่างที่กำลังเถียงกันว่าจะพาใครขึ้นเครื่องไปบ้างพวกซอมบี้ก็วิ่งกรูกันเข้ามาแล้วก็ทำให้แซมตกใจกลัวแต่ก็รีบวิ่งไปเพื่อจะขึ้นฮอแต่ก็ขอร้องให้พาเขาหนีฟลินต์จึงบินขึ้นไปเพื่อจะสะบัดแซมให้หลุดออกก่อนจะตั้งใจบินต่ำเข้าใส่ฝูงซอมบี้จนใบพัดตัดพวกมันออกเป็นชิ้นๆและแซมเองก็ถูกเลือดของซอมบี้จนติดเชื้อและกระเด็นตกจากฮอไปด้วยคนอื่นๆพยายามวิ่งหนีและพวกซอมบี้เองก็กำลังตามมาจนถึงตัวพวกเขาแล้วฟลินต์เองก็วิทยุมาบอกดอยว่าให้พวกเขาไปเจอกันที่สนามกีฬาแทนเพราะว่าพวกซอมบี้ล้อมเอาไว้ทำให้เขาลงจอดไม่ได้พร้อมทั้งบอกให้ดอยทิ้งคนอื่นๆไปซะเพื่อจะได้ขึ้นฮอไปกับฟลินต์ได้พวกของดอยหนีออกมาจากสวนได้แต่แอนดี้เองก็ล้มจนเกือบถูกกัดดอยยิงเข้าใส่ซอมบี้และก็ดูเหมือนว่าพวกเขาน่าจะหนีได้ยากขึ้นดอยจึงวิทยุไปบอกฟลินต์ว่าให้หยุดตามคำสั่งโค้ดเรสซะเพื่อจะได้ให้ฟลินต์ยอมช่วยเด็กๆระหว่างนั้นซอมบี้ก็กรูเข้ามาอีกพวกเขาจึงจะต้องหนีต่อไปเพื่อจะตรงไปที่สนามกีฬาของเมืองแต่พอเข้าไปถึงก็พบว่าตอนนี้ในเมืองนั้นมีแก๊สพิษฉีดไปทั่วพวกเขาจึงจะต้องหนีเข้าไปหลบในรถและก็ใช้ผ้าปิดจมูกเอาไว้เพื่อป้องกันพิษพวกซอมบี้วิ่งกรูเข้ามาล้อมรถเอาไว้และพยายามจะทุบรถเพื่อจะทำร้ายพวกเขาเพียงไม่นานพิษจากแก๊สค่อยๆฆ่าพวกมันลงจนหมดสกาเลตพยายามจะสตาร์ทรถเพื่อจะขับหนีแต่มันก็ไม่ติดดอยเองก็มองไปที่กระจกด้านหลังแล้วก็เห็นว่ามีพวกทหารกลุ่มที่กำลังเดินเข้ามาและก็มาไล่ยิงปืนไฟใส่เพื่อทำลายศพพวกซอมบี้ดอยบอกให้สกาเลตและเด็กๆขับรถหนีไปกันเองที่สนามกีฬาส่วนเขาก็ลงจากรถไปเพื่อจะไปผลักรถให้เพื่อจะได้สตาร์ทรถให้ติดดอยผลักรถออกไปแล้วก็บอกให้สกาเลตสตาร์ทรถและในที่สุดรถก็สตาร์ทติดแต่ดอยเองก็ถูกพวกทหารยิงปืนไฟใส่เผาร่างของเขาจนล้มลงโดยที่พวกเด็กๆบนรถก็ทำอะไรไม่ได้แล้วสกาเลตรีบขับรถหนีแก๊สพิษเพื่อจะไปที่สนามกีฬาแต่ก็ถูกฮออีกลำบินเข้ามาไล่ยิงด้วยทำให้เธอต้องขับรถหนีลงไปที่ทางรถไฟใต้ดินเพื่อจะหลบกระสุนพวกเธอต้องไปต่อด้วยการเดินในนั้นมืดมากจนมองอะไรไม่เห็นเลยแต่เพราะว่าไม่มีไฟฉายสกาเลตจึงมาหยิบปืนไรเฟิลของดอยติดมือมาเพราะว่าในนั้นมันมีไนท์วิชั่นเพื่อใช้ในการมองเห็นในที่มืดสกาเลตเป็นตาและคอยบอกทางให้เด็กๆเดินแต่เพราะว่ามันมืดมากและในนั้นก็เละเทะไปด้วยกองซากต่างๆทำให้พวกเขาสะดุดล้มลงแล้วก็แยกกันไปคนละทางสกาเลตพยายามตะโกนด้วยเสียงเพื่อนำทางเด็กๆให้มาหาเธอแต่แล้วดอนก็โผล่เข้ามาแล้วก็เข้าโจมตีสกาเลตจนตายแทมมี่ที่ตามเสียงมากับคำไปจนเจอปืนไรเฟิลแล้วก็หยิบมันขึ้นมาส่องดูก็จะพบว่าตอนนี้สกาเลตได้ถูกฆ่าไปแล้วด้านของแอนดี้เองเขาเดินหลงอยู่ตรงชานชาลามองหาคนอื่นๆแต่แล้วดอนก็โผล่เข้ามาที่ด้านหลังดอนวิ่งเข้ามาโจมตีแอนดี้และกัดเข้าไปที่คอของเขาแทมมี่โผล่มาพอดีพร้อมกับปืนแล้วตะโกนบอกให้พ่อหยุดทำร้ายน้องดอนหันไปหาแทมมี่แล้วพุ่งเข้าใส่เธอแทนแทมมี่มองไม่เห็นพ่อในตัวของดอนอีกต่อไปแล้วเธอลั่นไกปืนไรเฟิลทั้งน้ำตายิงเข้าใส่ร่างของดอนจนเขาล้มลงไปแน่นิ่งแทมมี่เดินเข้าไปหาน้องชายและคิดว่าแอนดี้คงติดเชื้อและคงไม่นานก็จะลุกขึ้นมาฆ่าเธออีกคนด้วยแอนดี้วิ่งหนีพี่สาวไปเพราะความตกใจก่อนจะล้มลงไปที่รางรถไฟข้างๆแทมมี่เดินเข้าไปยุงน้องชายขึ้นมาแล้วก็มองเข้าไปที่ตาของแอนดี้แล้วก็พบว่าตอนนี้ตาของเขานั้นมีรอยเส้นเลือดขึ้นมาหนึ่งข้างแบบเดียวกับอลิสแม่ของพวกเขาเพราะว่าแอนดี้นั้นมีภูมิคุ้มกันต้านทานและเป็นพาหะแบบเดียวกับแม่นั่นเองพวกเขาเดินออกจากสถานีรถไฟไปจนถึงสนามกีฬาแล้วก็พบเข้ากับฟลินท์ที่รออยู่ตรงนั้นฟลินท์ยกปืนขึ้นขู่แล้วก็ถามว่าดอยไปไหนแถมมีเอาตัวเข้าขวางน้องชายไว้ก่อนจะพูดขึ้นมาว่าตอนนี้เหลือพวกเขาเพียงแค่2คนเท่านั้นสุดท้ายฟลินท์ก็เลยยอมช่วยเด็กๆทั้ง2คนแล้วก็ขับเฮลิคอปเตอร์หนีออกไปจากเมืองโดยมีแทมมี่และแอนดี้นั่งมองบ้านเมืองของตัวเองที่กลับมาล่มสลายลงอีกครั้ง28 วันต่อมาเฮลิคอปเตอร์ของฟลินท์จอดพังลงอยู่ที่พื้นโดยที่ไม่รู้เลยว่าตอนนี้ฟลินท์และเด็กๆหายไปไหนภาพเผยเห็นฝูงซอมบี้จำนวนมากวิ่งออกมาอย่างบ้าคลั่งโผล่ออกจากอุโมงค์เผยให้เห็นภาพหอไอเฟลใจกลางกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสตอนนี้เชื้อได้กระจายไปทั่วยุโรปแล้วและมันก็อาจจะกระจายไปทั่วโลกแล้วด้วยและหนังก็จบลง